สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับซีอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาทำ I Love Sushi Paint Tag กันนะคะก็เป็นเราคิดเองนะทำไมกล่องพัสดุมันเยอะจังวะก็เดี๋ยวแกะมาแล้วนะคะไปดูในคลิปแจกพัสดุได้เลยนะคะเพราะว่าซีก็ทำแล้วนะคะก็ไม่มีตัวอย่างนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าข้อแรกเป็นอะไรข้อที่1นะคะก็จะเป็นซูกุชิสีชมพูที่มีแต่สีชมพูไม่มีสีอะไรปะปนเลยนะคะสีของเราเป็นตัวนี้นะคะเป็นสีชมพูตัวนี้นะจะมีสีเหลืองปะปนนิดนึงนะคะของซันคิวอีแลนด์นะคะมันจะไม่ค่อยสโลว์ไปดูข้อที่2กันเลยค่ะซูกุชิที่มีสีชมพูน้อยมากแทบจะไม่มีเลยเป็นนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยก็จะมีสีชมพูตรงนี้นะคะตรงนี้ค่ะตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ค่ะแล้วมาบีบความสโลว์กันโอ้โหปื้มมาแต่ไกลเลยไปดูข้อที่3กันเลยค่ะนะคะก็จะเป็นซูกุชิของไอบูมที่มีสีชมพูน้อยมากเลยนะคะซีก็ขอเลือกเป็นนี่นะคะสโนวี่นะคะเพราะว่าซีมีของไอบูมตัวนี้เกิดแบบมันเอียงนะคะเดี๋ยวจะต่อแบบตรงให้ดูกันแกะมาเลยไม่ได้เล่นสิแกะออกมาดูนะคะคือตัวนี้เป็นตัวที่เรารักนะคะมากด้วยกลิ่นก็จะหอมนะคะสโลว์นะคะข้อที่4กันนะคะไปนะคะก็จะเป็นซูกุชิของแบรนด์เล่ยๆที่มีสีชมพูเยอะที่สุดนะคะซีมีแบรนด์เล่ยๆแค่3 ชิ้นเท่านั้นนะคะก็จะเป็นตัวนี้โอ้ my god มันใหญ่มากกลิ่นมันก็ออกสตรอเบอรี่นะคะมันสโลว์ด้วยเดี๋ยวบีแบบข้อที่5เป็นข้อสุดท้ายนะคะซีขอไม่แบบว่าอะไรนะคะข้อ5นะคะก็จะเป็นสกุชี่ที่มีสีชมพูเป็นของป๊อปปูล่า1 ชิ้นนะคะว้าวโอ้ my god มันไม่โฟกัสนะคะไม่เก่งมันสโลว์โคตรก็ใครอยากจะทำนะคะก็ทำได้นะคะแต่ต้องขออนุญาตให้เครดิตด้วยนะเพราะเราใช้สมองของเราคิดนะคะแล้วก็ถ้าใครทำแล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะอันนี้ซีคิดเองจริงๆขอท้าต่อนะคะช่องที่1นะคะก็จะเป็นช่อง พักพรเดสกอร์รีวิวนะคะต่อไปนะคะข้อที่2นะคะก็จะเป็นช่องพันอันเดอร์สกอร์สกุชี่กันนะคะก็จะเป็นคนที่3ก็จะเป็นช่องพี่พาวสกุชี่นะคะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ซีด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายคนที่ทำนะคะก็อย่าลืมให้เครดิตให้ซีด้วยนะคะขอบคุณค่ะ